จากมาเที่ยวก็อ่ะอยู่ที่นี่ก็ได้วะอะไรใช่ได้เงินคือพอได้เงินปุ๊บก็คืออ่ะเปลี่ยนเลยค่ะคืนวันจันทร์มันจะเป็นตะคริวตอนนอนเพราะเครียดเพราะมันเกร็งมากใช่ค่ะ อ่า รู้สึกว่าจริงๆมันต้องอยู่นิวยอร์กก็ได้ คือแบบชีวิตของคนอื่นแบบดีกว่าเยอะเลยเนาะสวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการโยกย้ายมาทำอะไรกันที่นิวยอร์กนะคะกับแอนและช่องแอนนารีรายการโยกย้ายมาทำอะไรกันที่นิวยอร์กนะคะก็จะเป็นรายการที่แอนจะพาเพื่อนๆไปพูดคุยกับคนไทยที่ย้ายมาทำงานที่นิวยอร์กนะคะว่าเขามาได้ยังไงมาอยู่ด้วยวีซ่าอะไรทำอาชีพอะไรและก็อื่นๆอีกมากมายเกี่ยวกับชีวิตเขานะคะสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้นะคะน้องเขาเป็นอาร์ติสต์เป็นนางแบบแล้วก็เป็นอาจารย์ด้วยนะคะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าน้องเขาเป็นใครเดี๋ยวเราไปรับเขาที่บ้านกันเลยค่ะมีอะไรอ่ะมีหมาค่ะ อ๋อ จะทำป้องกันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้รถสวยจังเลย อัดแล้วนะเลยถ่ายเลยนะคะอันนี้เอามาฝากพี่แอน ขอบคุณค่ะ เป็นกระเป๋าผ้าบริษัทค่ะ แบรนด์บริษัท เป็นบริษัท ให้ follow แล้ว เอ้ยขอบคุณค่ะ รถน่ารักมากเลยอ่ะอยาก จะบอกว่าไม่ใช่อยากร้องเพลงนี้เลยอ่ะบึ้นเห็นเสียงรถเบนซ์สปอร์ตยังรู้จักปะ โอเคแนะนำสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๊ยเราแมทชิ่งเหมือนกันนะ ใช่ มีความเขียวดำแนะนำตัวด้วยค่ะ ชื่องอนติริรีคณานุรักษ์ค่ะที่คนที่จะเรียกว่าทีริเพราะว่าเขาออกเสียงงอนไม่ได้ จริง โอเคงอนบอกหน่อยได้ไหมว่าอยู่ที่นี่ทำอะไรบ้าง ตอนนี้เป็นอาจารย์ค่ะสอนหนังสือที่ NYU คณะ Collaboration Arts แล้วก็ School for Poetic Computation แต่ว่าคนละ semester แล้วก็ทำบริษัทกับแฟนชื่อโมราคณะค่ะไป follow นี่ค่ะลืมมาใส่มาแล้วก็เป็น performance artist ด้วยแล้วก็งานร่วมกับ collective ชื่อนวม collective ค่ะเป็น collective ที่รวมเกี่ยวกับโปรแกรมเมอร์ dancer choreographer แล้วก็ทำเกี่ยวกับ performance เช่นเดียวกันนี่แล้วยังเป็นนางแบบด้วย แล้วยังเป็นนางแบบด้วยลืมไปแล้ว เดี๋ยววันนี้งอนจะพาไปที่ไหนอะเราจะพาไปดูตึกที่ชื่อ Westbeth นะคะตอนนี้เป็น residency สำหรับ artist gallery แล้วก็โรงเรียนที่งอนเคยสอนที่แรกนะคะชื่อ School for Poetic Computation แต่ว่าเราจะไม่ได้เข้าไปเพราะว่าเขาปิดปรับปรุงอยากให้ไปดูแล้วก็อยากจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประวัติเกี่ยวกับตึกงั้นเดี๋ยวงอนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าแบบเริ่มต้นเรียนที่ไหนอะไรยังไงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะไรเงี้ยได้ค่ะก็งอนเรียนจบจากคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาภาควิชา Exhibition Design แล้วก็จบมาประมาณทำงานประมาณแค่ 2-3 เดือนเองมั้งถ้าจำไม่ผิดหรือ5 เดือนประมาณนี้ค่ะก็เลยแบบเดี๋ยวลองมานิวยอร์กอยากรู้ว่านิวยอร์กทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้อะไรเงี้ยคือเพราะว่าเราตอนที่เราเด็กๆเราทำงานเรารู้สึกว่าทำงานกับคนนิวยอร์กแบบเร็วจังเลยเป็นคนแบบเร็วแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะเรียนต่อที่นิวยอร์กด้วยแค่มาดูเฉยๆก่อนมาดูเฉยๆมาดูวายเป็นอย่างนี้หรอใช่ค่ะจริงๆตั้งใจมาแค่เที่ยวพักก่อนจะไปเรียนต่อด้วยซ้ำเพื่อตั้งใจจะเรียนต่อประเทศอื่นซึ่งตอนนั้นก็คือไม่มีความรู้อะไรเลยมาถึงก็มาเที่ยวประมาณสักอาทิตย์2 อาทิตย์ก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรให้ทำแล้วอะ แต่ว่ามันมีความแบบแพงด้วยอะค่าครองชีพสูงมากค่าเช่าบ้านสูงมากทำไมฉันไม่อยู่เฉยๆหายใจทิ้งแบบรู้สึกไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเนี่ยลองหางานทำซิซึ่งโชคดีก็มีโอกาสได้รับคำแนะนำจากพี่โรซี่ชิราชูค่ะพี่โรซี่ก็ไปติดตามกันได้นางก็ทำ YouTube อยู่ใช่ไหมใช่แล้วค่ะซึ่งพี่โรซี่เนี่ยเป็นนางแบบ professional ที่อยู่ที่นี่มาก่อนงอนน่าจะประมาณ 3-5 ปีไม่แน่ใจแต่ว่าพี่โรซี่เนี่ยช่วยชีวิตงอนไว้มากๆก็คือเป็นคนที่บอกมันว่าเอาพอร์ตไปยื่นที่เอเจนซี่สิที่แรกที่ไปคือ next model ค่ะก็เป็นเอเจนซี่ที่ใหญ่มากพอไปถึงปุ๊บก็คือโดนปฏิเสธเลยทันทีแบบไม่ทันจะรู้เลยว่าเขาไม่ได้เปิดพอร์ตอะไรเลยเขาเห็นเราเขาก็แบบไม่เอาเลยอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็คือท้อทันทีแน่นอนค่ะเพราะว่าเราก็แบบว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาทำงานตั้งแต่แรกก็ยิ่งเสียความมั่นใจเข้าไปใหญ่พี่โรซี่ก็ให้กำลังใจบอกว่าที่นี่แบบถูกปฏิเสธเป็นเรื่องปกติมากเพราะตัวแข่งขันมันสูงแล้วมันก็ไม่ได้มีเอเจนซี่เดียวและที่พาไปที่แรกเนี่ยเป็นที่ใหญ่ที่สุดใช่ค่ะก็เลยลองดูแต่อีกเรื่องนึงเลยก็คือการจะทำนางแบบที่นี่ค่ะพอเรา walk in เข้าไปแบบไม่มีหัวนอนเขาเรียกอะไรหัวนอนไปเท้าหรอคือไม่มีคนเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนก็คือเขาก็จะไม่ดูเราเพราะเขารู้สึกว่าเขา reference เราไม่ได้แบบ no name ใช่ซึ่งที่นี่จะมีเขาเรียกว่าเวลามองก็คือ scouter เป็นคนแบบ
หาเราแบบเดินเจอตามสตรีทเงี้ยเขาก็จะให้เบอร์เราหรือว่าสนใจทำนางแบบไหมอะไรเงี้ยแล้วก็สเกลเตอร์เนี่ยจะเป็นคนส่งเราไปเอเจนซี่อีกที สเกลเตอร์ส่วนใหญ่เขาชอบไปอยู่แถวไหนกันโซโหอย่างนี้เหรอ ตอนนี้ พี่อยากจะเป็นนางแบบพี่ควร ได้ค่ะเป็นได้ค่ะแต่เอาจริงๆไม่ค่อยรู้แล้วตอนนี้แต่ว่าอย่างตอนที่สเกลอย่างสเกลของงอนซึ่งตอนนี้เราก็ยังทำงานกับเขาด้วยนะคะเป็นคนที่พี่โรซี่แนะนำมาโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบโชคดีไม่ต้องไปเดินเจอ ก็เดินเจอ เขาก็แค่แบบว่าขอดูงานหน่อยซิ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวฉันพาอยู่ไปเอเจนซี่นู่นเอเจนซี่ ใช่ค่ะ โอเค ซึ่งสเกลตั้งก่อนก็คือเดมอนก็คือของ Normatch Management ก็คือตอนนี้ก็ยังทำงานกับเขาอยู่เพราะเมื่อก่อนเขาเป็นแค่สเกลเตอร์แต่ว่าตอนนี้เขาทำเป็นเอเจนซี่ด้วยเลย แล้วหลังจากที่ไป next ไม่ได้แล้วยังไงต่ออ่ะ ก็เลยคุยกับเดมอนเนี่ยแล้วเดมอนก็เรียกเขาไปคุยก็ไปแบบโอเคเดี๋ยวฉันจะส่งพอร์ตโฟลิโอเธอไปตามเอเจนซี่ต่างๆนะก็คือส่งไปถ้าจำไม่ผิดมี3ที่ตอบกลับมาค่ะหนึ่งในนั้นก็คือ Q Model ซึ่งเป็นเอเจนซี่ที่งอนอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะข้อดีของการมีสเกลเนี่ยก็คือช่วยให้เราเลือกที่ที่ถูกต้องด้วยเพราะตอนนั้นก็คือมีหลายที่ตอบกลับมาแล้วเดมอนเองเป็นคนแนะนำว่าจากประสบการณ์ที่ฉันทำงานฉันว่าคิวคือตัวเลือกที่ดีที่สุดของเธออะไรเขาก็ดูแบบแมทชิ่งเราให้อยู่ในบ้านที่แบบใช่อะไรอย่างนี้ป่ะใช่ค่ะแล้วพอได้ปุ๊บเราได้งานเลยป่ะได้งานเลยค่ะถือเป็นคนที่โชคดีตอนนั้นคือโชคดีมากแต่ก็คือเดอด่าไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นเขาก็คือสปอนเซอร์วีซ่าให้เลยอย่างนี้เหรองานแรกที่ทำยังไม่ได้วีซ่าแต่พอหลังจากได้งานแรกเขาถึงสปอนเซอร์ให้เลยคือตอนนั้นงอนก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราอยู่ที่นี่ใช่จากมาเที่ยวก็อยู่ที่นี่ก็ได้ว่าอะไรใช่ได้เงินคือพอได้เงินปุ๊บก็คือเปลี่ยนเลยค่ะ ก็คือมันก็สนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองทำงานอะไรเงี้ยลองยกตัวอย่างงานที่เป็นทำแบบนางแบบอะไรอย่างเงี้ยที่ทุกคนน่าจะรู้จักที่นี่ยูนิโคลป่ะยูนิโคลคือทุกครั้งที่ยูนิโคลเรียกไปแคสติ้งเนี่ยเราก็จะนึกได้ใจว่าอยากได้มากเลยเพราะรู้สึกว่าเป็นตัวเองเพราะเราก็ใส่แต่งตัวค่อนข้างแคชชวลใช่ไหมคะจำได้ว่ากว่าจะได้งานแรกกับยูนิโคลเนี่ยไปแคสประมาณ4 ครั้งแล้วทุกครั้งเขาแต่งตัวยูนิโคลมากๆอยู่มินิมอลชิลโพสก็จะเป็นแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยครั้งที่5แบบเบื่อมากแบบเอาอีกแล้วแบบเรียกอีกแล้วไม่ให้ฉันสักทีนึงอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบช่างแม่งก็คือแต่งตัวเป็นแบบฮิปเป็นตัวเองแบบฮิปฮอปใส่เสื้อตัวใหญ่มากแล้วก็ไปโพสก็คือโพสแบบกดไม่ได้ตั้งใจนะคะก็คือแต่ก็คือแบบเป็นตัวเองที่สุดเลยในครั้งนั้นก็คือแบบโพสแบบโยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ค่ะ ก็เลยแบบจริงแล้วเขาชอบเราที่เราเป็นเราถ่ายเป็นเหมือนกับอีคอมเมิร์ซก็คือแบบชุดในเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็คือช่วงนั้นก็คือเรียนไปด้วยค่ะมีโชว์ของตัวเองมีงานแบบเพอร์ฟอร์แมนซ์แล้วก็อินสตาเลชันอะไรเงี้ยแคสติ้งติดต่อมาอีกรอบนึงบอกว่าช่วยส่งงานมาให้ดูหน่อยไหมและอธิบายหน่อยว่าเธอทำอะไรแล้วก็เลยส่งรูปเขาไปให้ดูแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยจะถ่ายเป็นแคมเปญเกี่ยวกับงานที่เธอทำนะไม่ได้ในฐานะเป็นนางแบบอะไรเงี้ยจำได้ว่าช่างภาพบอกว่าเหมือนถ่ายไปสักพักนึงช่างภาพก็หยุดแล้วก็บอกว่าเธอไม่ต้องโพสได้ไหมก็คือเราเกิดมาตลอดชีวิตเราแบบถ่ายรูปไม่โพสไม่เป็นอะไรเงี้ยแล้วพอให้เป็นตัวเองก็คือหน้าออกมาเป็นแบบเครียดมากเป็นแบบก็คือในชีวิตจริงของฉันต้องแบบดีบักโค้ดอะไรเงี้ยคืองอนก็เรียนไปด้วยอย่างนี้เหรอใช่ค่ะเข้าปีที่3ก็คือเริ่มเรียนหนังสือแล้วทำไมแบบอยู่ดีเป็นนางแบบก็โอเคดูแบบได้งานที่ดีแล้วก็แบบมีงานเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมมีโมเดลลิ่งเอเจนซี่ที่แบบว่า represent เราอย่างเงี้ยแล้วทำไมอยู่ดีจุดเปลี่ยนอยู่ดีแบบไปเรียนหนังสืออะตอนนั้นเหมือนพออยู่มาสักพักนึงมันจะเราจะค่อนข้างเดาซีซันได้มันจะมีช่วงที่บีซีช่วงที่ไม่บีซีใช่ไหมคะแล้วก็พอถึงจุดนึงมันก็จะเริ่มวนมาจุดเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบเจอแคสติ้งคนเดิมพอเขาเจอเราบ่อยๆเขาก็คงเบื่อเราเนาะ เราก็มีความรู้สึกว่าอยากทำอะไรใหม่ๆตอนนั้นมีโอกาสได้ฝึกงานกับบอนดุ๊กค่ะเป็นผู้กำกับเป็นช่างแฟชั่นโฟโตกราฟเฟอร์ที่นี่อะไรเงี้ยเราก็ได้เป็นเหมือนแบบถือกล้องเหมือนกันผู้ช่วยช่างภาพอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ตัดวิดีโอแล้วเราก็รู้สึกว่าสนุกจังเลยคิดถึงงานที่ทำตอนที่สมัยเรียนหนังสืออะไรเงี้ยดีไซน์อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอาจจะถึงเวลาแล้วแหละเรียนที่ไหนคะมหาลัยที่เรียนชื่อว่า Interactive Telecommunication Programs ค่ะหรือว่า ITP ค่ะก็คือเป็นคณะที่อยู่ใน Tisch School of the Arts ก็คืออยู่ในโรงเรียนอาร์ตแต่ว่าเรียนเกี่ยวกับProgramming เกี่ยวกับทุกอย่างในเชิงซอฟต์แวร์ด้วยในเชิงฮาร์ดแวร์ด้วยแล้วก็ Art Theory ด้วยถ้าเรามาจากแบ็คกราวด์ที่เป็นโปรแกรมเมอร์มาก่อนอะไรเงี้ยแต่อย่างงอนเนี้ยแบ็คกราวด์งอนคืออาร์ตมาก่อนมันก็เลยเรียนไปทางเรียนโปรแกรมมิ่งดูยากเหมือนกันนะยากมากค่ะใช่ไหมแบบจากเรียนอาร์ตอยู่ดีก็ไปแบบโปรแกรมมิ่งเลยใช่แล้วระหว่างเรียนก็คือทำงานไปด้วยใช่ค่ะทำงานไปด้วยเหนื่อยไหมเหนื่อยมากค่ะสมมติแบบออกมาจากคลาสแล้วออกไปแคสติ้งกลับมาเพื่อจะเรียนต่ออีกคลาสนึงมีเวลาประมาณ2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยงอนคือนอนบนพื้นที่โรงเรียนเลยก็คือ
คือมีรูปงอนนอนเยอะมาก เดี๋ยวไว้ส่งลิงก์ให้ดูมีกระทั่งแบบมีคนทำเว็บไซต์ให้เลยอะไรเงี้ยก็ จริงเหรอ เป็นแบบแต่คือรวมทุกคนที่นอนแต่คืองอนประมาณแบบ 80%เป็นแบบงอนนอนทุกจุด แล้วก็พอก็คือเรียนด้านนี้ไปมีทำแบบโชว์อะไรไปด้วยป้าระหว่างเรียน ใช่ ที่ ค่ะ เกี่ยวกับ experimental sound อะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะอย่างที่โรงเรียนก็จะมีคลาสที่เกี่ยวกับ performance อะไรเงี้ยแล้วเราก็เอาโปรเจกต์เนี้ยไปสับมิตตามแกลเลอรี่หรือตามอเวนิวต่าง อ่าฮะ ๆแล้วก็ได้รับเลือกไปโชว์เริ่มทำการแสดงตั้งแต่ช่วงสมัยเรียนค่ะก็ทำไปด้วย มันก็เป็นสไตล์แบบงานอาร์ตอย่างนี้ป่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ไหมก็ถือว่าเหมือนงอนในช่วงนั้นก็เรียกตัวเองว่าเป็นอาร์ติสได้เหมือนกัน ใช่ค่ะ เป็นงานโชว์ที่เอาเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้อง ใช่ พอพูดอย่างนั้นได้ไหม ได้เลยค่ะ อ่า ถูกต้องเลยค่ะ ก็คือเป็นงาน performance art เน้นไปทางเอา programming หรือเอา computational มาใช้ให้ทำการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่งอนเรียนแล้วก็ทางนางแบบไปด้วยอะตอนนั้นอยู่ด้วยวีซ่าอะไร วีซ่าทำงานทั้งหมดเลยค่ะ อ๋อ ก็คือ O1 ใช่ไหม ใช่ ตอ ค่ะ นที่ก็คือ O1 สามารถไปเรียนได้ด้วยเหรอ โอวันไปเรียนได้แต่ อ่า อันนี้เป็นอันหนึงที่รู้สึกว่าตัดสินใจผิดที่ไม่เปลี่ยนเป็นวีซ่านักเรียนหลังจากที่งอนจบงอนได้เป็น resident ต่อทันทีค่ะแต่ว่างอนรับตำแหน่งไม่ได้ เพราะว่าเราเรียนได้เขาอนุญาตให้เราเรียนหนังสือ แต่ว่าเราจะต้องทำงานใน O1 category ที่เราทำไว้เท่านั้น อ่า ซึ่งตอนนั้นยังเป็นนางแบบ พอกลับมาพอจะจบมาจะทำงานจะรับเป็น resident อะไรเงี้ยทำไม่ได้เลยเราก็เลยต้องไฟล์ O1 ใหม่ แล้ว add title เพิ่มก็คือ อย่างตอนนี้ก็คืออยู่ในตำแหน่งนางแบบ performance artist แล้วก็อาจารย์ค่ะ แล้วผันตัวมาเป็นอาจารย์ได้ยังไง อันนี้เป็นอะไรที่ไม่คาดคิดเหมือนกันค่ะ ก็หลังจากที่เรียนจบก็มีอาจารย์จากโรงเรียน School for Politics Computation นะคะมาติดต่อชื่อเทยูนชอยเขาบอกว่าเขามาดูโชว์ตอนที่เราแสดงตอนที่เราเป็นนักเรียนแล้วเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยสนใจจะมาเป็นผู้ช่วยอาจารย์ไหม คลาสที่เขาเสนออยากให้เราเป็นผู้ช่วยก็คืออิเล็กทรอนิกส์หรือฮาร์ดแวร์ก็คือคลาสที่เกี่ยวกับเหมือนโรบอติกอะค่ะก็คือทำเกี่ยวกับบัตรกรี แปลว่าก็คือรับไปทำงาน ใช่ ผู้ช่วยอาจารย์ เป็นผู้ช่วยอาจารย์ ไปปุ๊บแล้วไงต่อพอเริ่มเข้าไปทำเป็นผู้ช่วยอาจารย์ชอบไหม ชอบมากค่ะ สนุกมากงอนว่ามันโชคดีด้วยที่งอนได้เป็นผู้ช่วยอาจารย์ของเซเวย์แอนเทเลอร์ก็คือสองคนนี้เป็นคัพเปิลที่ทำคอลเลกทีฟเหมือนกัน แล้วก็ทำเหมือนกับคอมพานีเช่นเดียวกันชื่อว่า CWNT ค่ะ แล้วเราต่อจากนั้นนะ เราก็เป็นผู้ช่วยอาจารย์มันก็สนุกใช่ไหมเพราะเราไม่ต้องเตรียมอะไรเราเป็นผู้ช่วยอาจารย์แล้วคือเราไปช่วยอะไรเงี้ย day to day day to day basic แฮปปี้เล่นกับทุกคน อ่า เหมือนมีเพื่อนเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะ อ่า ทีนี้ก็ทำไปสักพักหนึ่งถึงประมาณช่วงปีที่แล้วค่ะ อ่าฮะ ก็คือมีอาจารย์จากโรงเรียนที่ NYU เนี่ยมาติดต่อว่าอยากสนใจอยากจะสอนคลาสไหมลองเสนอคลาสมาโรงเรียนcollaborative arts ที่ NYU ค่ะ ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นเราก็เสนอคลาสไปตอนนั้นสนุกนะคะแบบว่าเนี่ยคิดเสนอคลาสไปหลายๆคลาสให้เขาเลือกว่าอันไหนเหมาะกับโรงเรียนเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลือกมา1อันแล้วเราก็เนี่ยสอนนะเทอมหน้าใส่คอนแทคเลยแล้วมันก็เป็นแบบเฮ้ยต้องสอนหนังสือแล้วอะเกรงมากงอนจำได้ว่าเทอมแรกที่งอนสอนทุกวันงอนสอนวันอังคารใช่ไหมคืนวันจันทร์งอนจะเป็นตะคริวตอนนอน เพราะเครียด เพราะงอนเกรงมากใช่ค่ะ แล้วตอนนี้อะ ตอนนี้ไม่เป็นตะคริวแล้ว แต่ก็ยังเกรงอยู่ แต่ว่าสนุกขึ้นมาค่ะเริ่มเข้าใจพอเราเริ่มสอนไปครั้งหนึ่งเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าเนเจอร์ของนักเรียนเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วอย่างที่ทุกคนงอนว่าทุกวันนี้งอนก็ยังเกรงเหตุผลนี้อยู่แบบถ้าเราไม่รู้เราจะพูดยังไงอะไรเงี้ยแต่งอนรู้สึกว่าที่เนี่ยเขาจะเป็นเชิงแบบ discussion มากกว่าเหมือน collaboration เบา ใช่ ๆแม้กระทั่งเป็นคลาสก็ตามไม่ใช่แบบว่า ใช่ อยู่เป็นอาจารย์อยู่ต้องเข้าใจทุกอย่างอยู่ต้องรู้ทุกอย่างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ออนก็จะบอกเขาตรงๆว่าฉันไม่รู้เรื่องนี้สมมติเขาถามอะไรที่เราไม่รู้เนี่ยเราบอกว่าดีนะเธอถามขึ้นมาฉันไม่รู้เหมือนกันฉันต้องเช็คบางทีมันก็บอกเขาเลยว่าฉันก็จะ Google เลยอะไรเงี้ยเปิดให้เขาดู รับเป็นเสียงน่าจะดังไกลนะ Welcome to New York City นะคะ เรามาถึงแมนฮัตตันแล้วมันก็จะดังกว่าเดิมนิดนึง แสดงว่าตอนนี้ก็คือยังทำทุกอย่างเหมือนเดิม ใช่ เป็น ค่ะ อาจารย์เป็นอาร์ติสแล้วก็เป็นนางแบบยังรู้สึกสนุกอยู่ไหมกับการทำทั้งสามอย่างนี้ รู้สึกสนุกค่ะ แต่อาชีพนางแบบไม่รู้สึกว่าตัวเองอายุเยอะขึ้นเหมือนกัน รู้สึกเหนื่อย นางแบบก็มีไลฟ์ส p ปนของมัน ใช่ค่ะ แต่ยังทำอยู่ที่นี่ข้อดีคือเนื่องจากลูกค้าหรืออินดัสทรีมันศูนย์กลางมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะมันก็จะมีทุกเลเวลเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบมันก็ยังเห็นแบบเพื่อนนางแบบที่อยู่ได้คิวด้วยมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่มาเป็นแบบ10 ปีเลยเนี่ยเขาก็ยังมีงานอยู่แต่มันก็จะเป็นเล้งแบบเป็นขายเครื่องเพชรอะไรอย่างเงี้ย จากแบบ ตาม ว่าอาจ อา จะ ยุ เป็นขายเสื้อผ้าที่เป็นแบบ ใช่ แฟชั่นนิพิวก็อาจจะเริ่มแบบเข้ามาเครื่องเพชรหรืออาจจะขายบ้านอะไรอย่างนี้ ด้วยหรืออาจจะขายแบบเอจจิ้งครีมอะไรอย่างเงี้ย ม
งอนก็ทำบริษัทด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะ ชื่อบริษัทอะไรนะ บริษัทชื่อโมราคณะค่ะ อ่า เป็นนามสกุลของแฟนงอนแล้วก็นามสกุลของงอนงอน อ๋อ โม ค รา ณา เร นุรักษ์ คณานุรักษ์ เป็นบริษัททำอะไรบ้างอะ เราเลยส่วนใหญ่เราทำเกี่ยวกับทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ก็คือเป็นเชิงR&D ก็คือ Research and Development ค่ะก็คือส่วนใหญ่ลูกค้าก็เข้ามาแล้วก็จะถามจะคุยกับเราแล้วก็เรามีไอเดียเราอยากทำสิ่งนี้นะ อย่างเช่นศิลปินอยากจะให้มีส่วนหนึ่งของ Exhibition เป็นมอเตอร์ที่หมุนอะไรเงี้ยเราก็จะแบบทำกลับไปแล้วก็ทำดีไซน์ทำโปรโตไทป์ให้เขา แล้วมีแผนจะย้ายกลับไทยไหมหรือว่ายังอยู่ที่นี่ต่อ ยังไม่ได้มีแพลนจะย้ายไปไหนค่ะเพราะว่าเนื่องจากงานต่างๆอะไรเงี้ยมันทำให้เราต้องยังอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่ายังน่าจะยังอยู่นิวยอร์กไปสักพักหนึ่งแต่ว่าส่วนตัวตั้งแต่แพนเดมิก อ่าฮะ รู้สึกว่าจริงๆมันต้องอยู่นิวยอร์กก็ได้ คือแบบชีวิตของคนอื่นแบบดีกว่าเยอะเลยเนาะ รู้สึกไหม ใช่ มันมีความแบบเดนส์มากๆมันมีความแบบทัฟอะไรเงี้ยแล้วพอเราได้เหมือน slow down ช่วงโควิดอะไรเงี้ยแล้วเรากลับมานั่งคิดว่าฉันทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยแต่คือก็ยังสนุกกับงานนะว่าสิ่งหนึ่งเลยที่งอนชอบอยู่นิวยอร์กเพราะว่ามันชอบทำงานกับที่นี่ค่ะ เดี๋ยวให้งอนลองฝากหรือแบบคำแนะนำคำเตือนหรืออะไรก็ได้สำหรับคนที่แบบอยากย้ายมาอยู่ที่นี่หน่อย ต้องบอกตรงๆเลยว่าต้องเก็บเงินมาเยอะๆค่ะ อืม แผนเรื่องการเงินดี อื ๆ ม เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเราเมื่อไหร่เราจะได้งานหรือว่า อืม จังหวะมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ อื ย ม แล้วที่นี่ค่าครองชีพสูงมาก อืม อ่าค่าเช่าบ้านค่าอาหารต่างๆอะไรเงี้ยทุกอย่างเป็นเงินหมดอะไรเงี้ยนี่คือแบบจริงๆแล้วเป็นคนคิดเรื่องเงินเป็นนาที แบบว่าทุกนาทีที่ฉันนั่งหายใจเฉยๆฉันเสียไปกี่บาทอะไรเงี้ยก็ถ้าสมมุติเราไม่ได้งานนี้แผน2คืออะไรอะไรเงี้ยก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญ มากๆถ้าจะย้ายมาเรื่องอะไรอีกดีตรงต่อเวลาอันนี้งอนเปลี่ยนไปเยอะมากเพราะว่าเมื่อก่อนงอนตอนเด็กๆงอนไม่ค่อยตรงต่อเวลาใช่ไหมคะเพื่อน เรารู้สึกว่าเหมือนแบบคุยกับงอนแล้วรู้สึกว่ามีหลายอย่างที่เราแบบไม่รู้เรื่องเยอะเหมือนกันนะหมายถึงว่าเรื่องแบบเทคโนโลยีเรื่องอาร์ติสเรื่องอะไรต่างๆมากมายที่ดูแบบเอาไซด์โซนที่เราแบบมีความรู้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวว่าเผื่อวันไหนเนอะเรามีโอกาสได้ทำรายการใหม่ๆเดี๋ยวเพื่อนๆนะคะที่ดูอยู่ก็ช่วยกันปั๊มวิวปั๊ม subscriber ใช่ค่ะ นะคะได้มีกำลังใจในการทำอย่างอื่นต่อไป ใช่ถ้าไม่เกลียดกันก็อยากจะทำอย่างอื่น จริงๆคุยกับพี่แอนสนุกมากเลยคุยเป็นแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรางอนเองก็ได้ความรู้เพิ่มด้วยอะไรเงี้ยจากประสบการณ์ของพี่แอนอะไรอย่างงี้ด้วย นี่พวกเราอะขับไปบ่นไปนั่นเอง ไปบนแรงมากอีกเรื่องหนึ่งคิดว่าถ้าเกิดจะย้ายมาอยู่ที่ตั้งใจจะอยู่เกิน1 ปี ซื้อเสื้อหนาว ซื้อเสื้อหนาวใช่ ใช่ ค่ะ คือเสื้อหนาวเป็นสิ่งที่แบบตอนแรกที่เรามาเรารู้สึกว่าเสื้อหนาวแม่งแพงมาก แพงมาก พอ ใช่ แพงมากเราก็แบบไม่อยากจ่า ใช่ ยแต่มาพออยู่ไปโอเค ควรจะซื้อตั้งแต่แรกถ้าซื้อตั้งแต่แรกก็คือคุ้มแล้ว ใช่เพราะไม่งั้นหน้าหนาวก็จะไม่อยากออกมาไม่อยากเดินชีวิตดิบ ใช่ เดินสิ่งนั้นเลยอ๋อนี่มีแบบ อันนี้คือ instruction ย่างเงี้ย แพนมาด้านนี้ก็ได้ค่ะมันไม่รู้มันเห็นหรือเปล่าแต่อันนั้นคือ ห้องที่เห็นเล็กๆอันนั้นคือ โรงเรียนเก่าของออนนะคะ อ๋อนี่คือตึกนี้ ใช่ค่ะ แล้วก็ห้องที่อยู่หลังเฟนซ์อันนี้คือ ใช่ ที่งอนเคยสอนเนาะ ใช่ค่ะ คือโรงเรียนก็ยังมีอยู่แต่ว่าตึกปิดรีโนเวทแต่ว่าตึกเนี้ยมีความสำคัญก็คือเป็นตึกที่ชื่อตึกชื่อว่า West Bed นะคะก็คือเป็นตึกที่โอ้ลมแรงมากทุกคนได้ยินปะคะลมแรงมากค่ะ เราคงจะย้ายไปตรงคอร์เนอร์ไหนไห ใช่ ม เดี๋ยวเรา เดี๋ยว ดูลมจากหัวดิ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเป็นแบบ เดี๋ยวเข้าไป ไม่ได้ยิน เข้าไปในสกา f ฟ r ดิ้ง อย่างตอนเนี้ยก็คือตึกเป็นตึก resident ธรรมดาเลยนะคะก็คือก่อนหน้าเนี้ยตึกเนี้ยมีอายุมาตั้งแต่ประมาณ989698อะไรเงี้ยค่ะเป็นตึกที่ก่อนหน้านี้เป็นตึกของบริษัท Bell Laboratories ก็คือเป็นเกี่ยวกับแลบที่เอาไว้วิจัยเอาไว้หาเอาไว้แบบศึกษาด้านเทคโนโลยีอะนะคะในสมัยนั้นก็คือ Bell Lab มีความสำคัญมากเกี่ยวกับการเกี่ยวกับเทคโนโลยีอย่างเช่น เป็นบริษัทที่คิดค้นระบบโทรศัพท์ที่เป็นต่อสายอะค่ะที่เป็นแบบคนออเปอเรเตอร์แล้วก็เป็นบริษัทที่ทำทรานซิสเตอร์เป็นทีแรก เป็นบริษัทที่ทำโปรแกรมภาษา C ภาษา C++ ทำวิจัยเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีต่างๆอะไรเนี่ยค่ะ อ๋อนี่คือโทรศัพท์ที่เขาทำกันที่นี่เหรอ ใช่ค่ะ สมัยก่อนนี้คือเป็นเหมือนแฟคทอรี่เลย แล้วก็เหมือนอยู่มาจนถึงประมาณช่วงถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ1968
ประมาณแบบยุค70อะไรเงี้ยค่ะเขาก็แบบมันใหญ่ขึ้นด้วยแล้วมันต้องการที่มากขึ้นอะไรเงี้ยก็คือบริษัทย้ายไปอยู่นิวเจอร์ซีย์แล้วก็ให้ตึกตรงเนี้ยเอาไว้ให้พักอาศัยเท่านั้นแล้วก็ให้คนที่จะมาทำที่เนี่ยค่ะจะต้องsubmitแอปพลิเคชันว่าเราเป็นอาร์ติสต์แล้วก็จะได้เรทพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยตึกเนี้ยจริงๆแล้วแอบมีคนดังอยู่เยอะมากถ้าสมมติเดินผ่านอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบอาร์ติสต์ชื่อดังในยุคแบบ60 70อะไรเงี้ยอย่างตึกนี้นะคะก็จะมี ตึกไหนคะ ตึกที่เราเพิ่งดูเมื่อกี้เนี่ย อ๋อโอเค ยังอยู่ในย่าน อ๋อ เดียว นี่ กัน คือยังอยู่ในย่านเดียวกัน ใช่ค่ะก็จะมีเตียเตอร์ด้วยนะคะก็จะมีเราก็จะมีพาร์ทของโรงเรียนNew School Drama อ่าฮะ Theater Department แล้วก็มีก่อนหน้านี้คิดว่าตอนนี้น่าจะไม่มีแล้วแต่ก่อนหน้านี้คือเป็นสตูดิโอของ Merce Cunningham ค่ะก็คือ ใครคะ เป็น contemporary dance artist ที่ choreographer ที่มีชื่อเสียงในยุค 50 60อะไรเงี้ยค่ะเป็นแนว experimental dance choreographer อะไรเงี้ย ก็แบบว่าใครมีคำถาม ว่าสิ่งที่งอนๆพูดอยู่คืออะไรบ้าง เพราะว่าพูดส่วนตัวไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แต่ว่า ถ้ามีคำถามก็สามารถแบบถามมาได้เนอะ ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปริมน้ำแม่น้ำพัสสันแล้วก็จะพาไปดูนะคะแบบวิวของเราก็จะเห็นฝั่งนิวเจอร์ซีย์ตอนนี้เราก็เดินริมน้ำมาจนถึงวินนี่มิวเซียมนะคะตึกนี้ออกแบบโดยเรนโซเปโนเป็นตึกใหม่ของวินนี่ก่อนอันนี้วินนี่อยู่แถว72แถวอัพทาวน์ตอนนี้ย้ายมาอยู่แถวเชลซีมาร์เก็ตนะคะก็มันชอบตึกนี้มากมันแนะนำถ้าเกิดมีโอกาสมาก็แนะนำให้เข้ามาดูเพราะว่าเป็นหนึ่งในเรนโซเปโนที่สวยมากๆค่ะ โอเค วันนี้เราไม่ได้เข้าไปนะคะ เดี๋ยววันไหนอาจจะพามิวเซียมทัวร์เอาไหม ใช่เนอะ สัก ก็ ราย ได้ การ นะ นะมิวเซียมทัวร์ไปตุรี ได้ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะอันนี้ก็คือเป็นเดินมาเรื่อยๆถัดจากวินนี่ก็จะเป็น Little Iceland นะคะเป็นเกาะเล็ก เดี๋ยวเราเดิน ๆ ขึ้นมาเป็นส่วนเล็กๆ ที่อยู่บนน้ำเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูพาเข้าไปดูเนาะนี่ก็มีเป็นแบบ interactive piece นะคะให้คนไปเล่นได้ ใช่ เหมือนที่สวนแถวแบบที่นี่มันก็จะมีเหมือนอินเทอร์แอคทีฟติงบางอย่างนะ เนาะ ใช่ไหม ตรงนี้เป็นแบบเตียเตอร์เล็กๆด้วยค่ะ อ๋อ เป็น ข้างบนเนาะ อันนี้ค่ะ นั่งดูวิว แล้วก็นั่งดู โชว์ เทียร์โชว์ได้ บางทีก็จะมีโชว์ มันสวยเหมือนนะ ดูดิ มันน่ารักดีมันมีความแบบเหมือนได้ใช้แบบทุกวัยครอบครัว อ่า เป็นเก้าอี้ที่ชอบมากแต่แบบว่าได้อยู่ อันนี้มันมีอาร์ติสป่ะ ใช่คนจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวอาจจะต้องไป Google อีกที เพราะพี่จำได้ว่าพี่เคยเห็นอันเนี้ยอยู่ที่มิวเซียม คูเปอร์ฮิวิต ใช่ใช่ใช่ความลมแรง ลมแรงมากค่ะ โอเค เราก็เดินมาถึงเชลซีมาร์เก็ตแล้วนะคะ แต่เราอยู่ข้างนอกตึกเพราะว่าร้านอยู่ข้างนอกนะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินทาโก้กัน ทาโก้แต่ว่าร้านนี้จะมีร้านชื่อดังชื่อว่าทาโก้นูเมโร อ่า เป็น Lost Taco Numero เป็นชื่อภาษาอังกฤษคือ Taco Number One อ่าฮะ อันนั้นนะก็เป็นร้านดังรายยาว แต่ว่าเขาจะขายในเฉพาะแบบเนื้อสัตว์หมูเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือร้านนี้เป็นร้านดังแล้วคนส่วนใหญ่จะมากินร้านนี้เพราะร้านเขาเริ่มจากอันนี้แล้วคนอาจจะไม่ค่อยรู้ว่ามันมีร้านซีฟู้ดด้วยซึ่งเป็นร้านเดียวกันแต่ใช้ชื่ออื่น ชื่อว่า Lost Mariscos ก็เราได้อาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขอลาไปตรงนี้เลยเพราะว่าเสียงดังมากไม่น่าได้ยิน ถ้าใครมีคำถามก็สามารถถามงอนๆได้ แล้วก็สามารถติดตามงอนๆได้ที่นี่
ได้ค่ะที่บริษัทมราคณะค่ะIG มราคณะ ค่ะ แล้วก็ถ้าใครนั่นแหละแล้วก็ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์ ไลค์ค่ะกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เผื่อว่าเราสองคนอาจจะมีคอลแลบ อีกอะไรอย่าง อีก งี้ รายการอื่นๆ ถ้ามีคนสนับสนุน ถ้าไม่มีคนเกลียดอะไรเงี้ย ยังไงขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะ ขอบ คะ คุณค่ะบ๊ายบาย